สวัสดีครับวิธีเล่น Netflix ของโปรเจคเตอร์ HY 300 OEM ก็ต้องใช้เมาส์นะครับปุ่มนี้นะผมลองบังคับปกติแล้วไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้ปุ่มตัวนี้ปุ่ม Back ตัวนี้ด้วยปุ่มเปิดด้วยเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับมาเริ่มกันเลยให้คุณเข้ามาที่แอป Netflix นะครับเห็นในหลายคลิปเขาบอกว่าต้องตั้งค่าก่อนต้องอัปเดตก่อนของผมไม่เห็นจำเป็นต้องอัปเดตเลยนะเข้ามาที่แอป Netflix แล้วก็กดเข้าไปเพื่อเปิดเลยครับเดี๋ยวเขาจะพาไปเองถ้าเกิดว่าต้องอัปเดตเขาก็จะบอกเองนะครับของผมก็ไม่ต้องนะเขาอัปเดตมาให้แล้วเป็นเวอร์ชันล่าสุดใช้งานได้เลยนะครับต้องร้านที่ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะหลังจากที่เข้ามาแล้วคุณก็ต้องเปิดใช้เมาส์นะครับเพราะว่ามันจะควบคุมไม่ได้หลายๆคนจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมมันกดซ้ายขวาหน้าหลังไม่ไปจริงๆมันไม่รองรับนะครับจำเป็นจะต้องเปิดปุ่มเมาส์ให้ยกคีย์บอร์ดขึ้นแล้วก็เปิดเมาส์ครับพอเปิดเมาส์ก็จะเห็นแถบบาร์ข้างล่างว่ามีการเปิดเมาส์แล้วนะเราจะสามารถเลื่อนเมาส์ได้นะครับสังเกตเมาส์เลื่อนนะแล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกนะครับเริ่มต้นปุ่มสีแดงเขาก็จะให้ล็อกอินครับหลังจากนั้นคุณก็แค่ล็อกอินด้วย Account Netflix ที่คุณใช้อยู่คุณซื้อมานะครับจ่ายเงินเรียบร้อยก็จะเป็นการเล่นบนอุปกรณ์นี้นะครับผมใส่อีเมลเข้าไปหลังจากเสร็จแล้วก็กดปุ่มแดงครับถัดไปจะเป็นขั้นตอนการใส่รหัสผ่านครับ Password ก็ใส่รหัสผ่านของคุณให้เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มแดงหรือจะกดปุ่มบนคีย์บอร์ดทางขวาก็ได้เข้าสู่ระบบนะครับก็จะเช่นเดียวกันก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบถ้าจังหวะนี้ไม่เออร์เรอร์หรือไม่ติดอะไรหรือไม่เด้งก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนผมนะผมก็เข้ามาอีกหน้าหนึ่งขั้นตอนนี้ก็เป็นการเลือก Account แล้วครับใน Netflix ของคุณมีกี่ Account แชร์กันได้กี่คนก็เลือกตามนั้นนะครับผมก็เลือกตัวล่างสุดที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็นการเข้าใน Account ของผมที่แชร์กันอยู่ตรงนี้ก็จะช้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์เขาไม่ได้สเปคสูงมากมายอะไรแต่ก็เล่นได้นะก็จะเข้ามาสู่หน้าโฮมของ Netflix นะครับจะมีโฆษณามีการประชาสัมพันธ์หนังใหม่ซีรีส์ใหม่ทีวีโชว์ใหม่อะไรประมาณนี้แล้วแต่คุณจะเลือกนะอย่างของผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นกับเมนูเท่าไหร่ก็เอาเป็นว่าเล่นเลยแล้วกันนะครับก็เป็นการเล่นตัวอย่างที่เห็นในหน้าโฮมนี่แหละนะครับสังเกตดูก็จะค่อนข้างช้านิดหน่อยแต่ก็โอเคนะตอนเล่นไม่กระตุกแต่ตอนโหลดเนี่ยเหมือนกับจะต้องโหลดมาในบัฟเฟอร์ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมช้าหรือว่าเป็นที่สเปคโปรเจคเตอร์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ช้าทุกครั้งเขาก็จะเล่นวิดีโอนะครับสังเกตดูแสงก็โอเคนะไม่ได้น้อยไม่ได้มืดอะไรแต่คุณจะต้องปิดไฟรอบข้างให้มืดนะครับมืดสนิทก็จะดีมากๆนะครับผมก็จะเปลี่ยนคลิปไปเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าจะดูตรงไหนก็เดี๋ยวเข้าไปเลือกหมวดที่เขาแนะนำก็แล้วกันนะครับเราสามารถเลื่อนเมาส์ไปเลือก recently add ก็ได้หรือจะเป็นหมวดอื่นก็ได้หมวดแนะนำก็ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มล่าสุดก็เป็นการดูล่าสุดที่มีการเลือกดูนะครับไม่เป็นไรเราไปดูหมวดอื่นก็ได้ครับไปดูที่เขานิยมกันตอนนี้ที่เขาดูกันอยู่เป็นพวก watching แล้วก็ top 10 นะครับก็จะมี top 10 TV show top 10 10 movie นะครับประมาณนี้ด้านบนนะครับลองเลือก top 10 movie นะครับเป็นหนังดังที่ปัจจุบันคนนิยมอยู่10เรื่องนะครับเอาเรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมหน้าจอเป็นแบบนี้เป็นแนวตั้งเล็กๆไม่เต็มจอนะใน Apple TV ไม่เป็นแล้วก็ในยี่ห้ออื่นไม่เป็นแต่กับโปรเจคเตอร์ HY 300 OEM ตัวนี้ก็เห็นเท่านี้นะครับลองหาวิธีแก้ดูนะแต่ผมมาสาธิตวิธีการเล่น Netflix ตอนนี้เข้าได้แล้วเล่นได้แล้วก็ถือโอกาสให้ชมประมาณนี้ครับลองกด play ดูนะครับถ้ากด play เนี่ยเขาจะเต็มหน้าจอเองนะซึ่งก็โอเคไม่ได้ติดอะไรนะครับเขาก็จะโหลดเข้าบัฟเฟอร์แล้วก็เล่นตามปกติแต่ต้องบอกก่อนนะว่าเสียงโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ดังกระหึ่มอะไรคุณต้องต่อลำโพงบลูทูธเพิ่มนะครับผมทดสอบแล้วเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธภายนอกได้ก็เชื่อมต่อไปเป็นลำโพงใหญ่ก็จะดูสนุกขึ้นนะครับตอนนี้ก็ลองเล่นหนังดูจริงๆเป็นหนังเต็มเรื่องนะครับแต่ว่าผมก็จะขยับกดให้มันเล่นเร็วๆดูนะประมาณนี้ลองสังเกตดูการโหลดบัฟเฟอร์เขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเขาสามารถโหลดมาแล้วเล่นได้ทันหนังจะดูน่ากลัวนิดนึงก็จะ
ดูแล้วก็หยุดนะครับเผื่อหลายคนจะไม่ชอบก็ถือโอกาสให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเล่นได้ยืนยันว่าสามารถใช้งานได้นะครับเป็นหลายๆท่านบอกว่าดูไม่ได้คอมเมนต์ก็เยอะแยะบอกว่าทำไมถึงจะดูได้ผมก็เลยลองเข้าแล้วก็เอามาทำเป็นวิดีโอตัวอย่างให้ดูนะครับยืนยันว่าเล่นได้สามารถสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะผมใส่เอาไว้ให้แล้วร้านของผมเนี่ยเป็นร้านที่ให้โปรเจคเตอร์รุ่นนี้มาใช้งานแล้วก็มารีวิวยืนยันว่าของเขาเนี่ยอัปเกรดมาแล้วเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับเป็นร้าน AFF Mall มีอยู่ในทั้ง2แพลตฟอร์มนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปลองกดเข้าไปดูนะครับ